กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากับช่วงชานเรือนนะคะสำหรับภารกิจแรกที่เราจะนำมาฝากในวันนี้กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่32สำนักงานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมสถานีบ้านป่าเซี่ยวผสมเทียมโคให้กับโคของนายคำปันทานทนบ้านสันปอทงหมู่6ตำบลปานไหนอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะมาอีกหนึ่งภารกิจนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่34สำนักงานพัฒนาภาค3หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดเจ้าหน้าที่ผสมเทียมออกไปทำการผสมเทียมโคให้แก่โคของนายสมหวังตั้งตุนเกษตรกรบ้านแสนตอหมู่4ตำบลแสนตออำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะมาภารกิจสุดท้ายของรายการนะคะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่51สำนักงานพัฒนาภาค5หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดผสมเทียมหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตลงพื้นที่ผสมเทียมโคกระบือให้แก่ราษฎรและก็ติดตามลูกโคที่เกิดจากการผสมเทียมของหน่วยพร้อมประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรรับรู้ลักษณะของโรคลำปีสกินรวมจำนวน4รายในพื้นที่บ้านคำกลางตำบลโนนหนำแท่งบ้านหนองปริงตำบลโนนเมยบ้านหนองสองห้องตำบลนาผืออำเภอเมืองอำนาจเจริญแล้วก็บ้านนาไร่ใหญ่ตำบลเสนางคณิคมอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาตรการป้องกันตนเองให้ห่างไกลโควิด -19 ก็ยังคงสำคัญกับชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนเลยไม่ว่าจะเป็นการกินร้อนหรือปรุงสุกใช้ช้อนกลางไปไหนมาไหนก็ต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยใช่ไหมคะที่สำคัญที่สุดก็คือต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ที่มี 70% ขึ้นไปนั่นเองต้องเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลด้วยนะคะเมื่อเราไปในสถานที่แออัดหรือมีคนพลุกพล่านนั่นเองการใช้แอปพลิเคชันหมอชนะและก็ไทยชนะก็เป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตประจำวันของเราทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ